คือทางอย.ไทยเนี่ยออกมาแจ้งเตือนแบบอาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยนะครับว่ามีครีมอันตรายพวกนี้แพร่หลายอยู่ในตลาดเยอะมากด้วยความที่อยากสวยกว่าเดิมอยากหน้าใสหน้าขาวกว่าเดิมประมาณ1 สัปดาห์ก็เริ่มเห็นผลแล้วใสขึ้นเนียนขึ้นสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องนะครับแล้วก็พอดแคสต์ใหม่ของเราที่เราจะมาติดตามเรื่องราวของเพื่อนๆทุกคนทางบ้านนะครับที่อาจจะเคยมีปัญหาผิวที่แย่มากๆมาก่อนนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนการใช้รูทีนเราก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆทุกคนเลยว่าได้ปรับเปลี่ยนยังไงนะครับทั้งรูทีนแล้วก็ mindset เลยจนกระทั่งวันนี้มีผิวที่ดีมากๆเลยเพื่อเป็นตัวอย่างหรือว่า case study จริงให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยนะครับที่อาจจะกำลังมีปัญหาผิวที่คล้ายๆกันอยู่เรื่องราวของเพื่อนร่วมทางที่จะมาในรายการวันนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่เคยมีหน้าที่ติดสารมาก่อนนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารอันตรายนะครับไม่ว่าจะเป็นสเตียรอยด์เมอร์คิวรีหรือว่าประหลอดนะครับแล้วก็ไฮโดรควินอนด้วยซึ่งต้องบอกตรงๆว่าเป็นปัญหาใหญ่มากๆเลยที่หลายคนเนี่ยก็น่าจะมีกันนะครับเพราะว่าบอกตรงๆว่าสารอันตรายเนี่ยเป็นปัญหาที่แพร่หลายมากๆในประเทศไทยคือทางอย.ไทยเนี่ยออกมาแจ้งเตือนแบบอาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยนะครับว่ามีครีมอันตรายพวกนี้แพร่หลายอยู่ในตลาดเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพวกตลาดต่างๆหรือว่าอาจจะเป็นอีคอมเมิร์ซออนไลน์ด้วยก็เช่นกันจากหลายๆครั้งที่อิงเคยทำคอนเทนต์สุ่มเช็คสารอันตรายพวกนี้บนช่องนี้นะครับบอกเลยว่าเจอทุกครั้งเลยบ้านเราเนี่ยไม่รู้ว่าแผงขายลอตเตอรี่หรือว่าแผงขายครีมอันตรายเนี่ยอันไหนมันเยอะกว่ากันนะครับหลายๆคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าเฮ้ยทำไมครีมพวกนี้มันแพร่หลายขนาดนี้ทำไมจับกันไม่หมดสักทีจากมุมมองผู้ผลิตเนี่ยอิงก็อยากจะแชร์ด้วยนะครับว่าเวลาที่เรายื่นจดแจ้งสินค้าตัวหนึ่งให้กับทางอย.เนี่ยเรายื่นแค่ส่วนผสมให้เขาเท่านั้นแต่เวลาที่หลายๆคนผลิตจริงเนี่ยเขาอาจจะใส่สารอันตรายเข้าไปในขั้นตอนนั้นก็ได้นะครับโดยที่อย.เนี่ยเขาไม่ได้กลับมารีเช็คอีกทีนึงจะกลับมารีเช็คก็ต่อเมื่อมีการร้องเรียนหรือว่ามีการตรวจเช็คในตลาดเกิดขึ้นมันก็เลยเป็นช่องว่างทางกฎหมายให้กับผู้ผลิตหลายๆคนให้มาเอาเปรียบผู้บริโภคยิ่งบางพื้นที่ที่ครีมปลอดภัยครีมถูกกฎหมายหรือว่าข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยอาจจะเข้าถึงได้ยากทำให้คนบางกลุ่มเนี่ยอาจจะเกิดเป็นเหยื่อของครีมพวกนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของแขกรับเชิญในวันนี้เลยนะครับคุณก้อยคนที่ซื้อครีมหลายๆตัวมาใช้และเห็นผลเร็วทันตาเลยนะครับแต่ว่าได้ทำให้เขารู้จักกับคำว่าหน้าติดสารค่ะชื่อก้อยนะคะนางสาวจิตติมาเพ็งเพชรค่ะอายุ31 ปีค่ะปัจจุบันทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเป็นการให้บริการประชาชนโดยส่วนใหญ่จะทำงานเข้ากะค่ะก็พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอก็แล้วแต่ว่าเขาจะจัดให้เข้ากะไหนก็จะมีทั้งกะเช้ากะบ่ายกะดึกคือเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะด้วยความที่เห็นเน็ตไอดอลรีวิวเหมือนเราชอบเดินตลาดอยู่แล้วมันไม่ได้แบบมีทางเลือกเหมือนในกรุงเทพเราก็จะเดินตามแบบช็อปต่างๆที่แม่ค้าออนไลน์เขาขายไปลองตัวครีมจากเมื่อก่อนคือเราก็ไม่ได้แบบเป็นสิวนะแต่ว่าด้วยความที่อยากสวยกว่าเดิมอยากหน้าใสหน้าขาวกว่าเดิมเหมือนผิวสีแทนนะคะก็เลยอยากได้ความเนียนขาวกระจ่างใสขึ้นครีมตัวนั้นน่ะที่เราใช้มันก็ตอบโจทย์ซึ่งเราดูจากเน็ตไอดอลช่วยในเรื่องขาวกระจ่างใสแล้วก็เนียนแล้วก็เหมือนเห็นผลภายใน7 วันอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคนะแล้วก็พอมาลองใช้ประมาณ1 สัปดาห์ก็เริ่มเห็นผลแล้วใสขึ้นเนียนขึ้นตอนนั้นก็พอใจนะแบบว่ามันดีอ่ะเราก็เลยแนะนำเพื่อนไปว่าครีมตัวนี้ดีนะมีเน็ตไอดอลมารีวิวด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่ามีเลขจดแจ้งเราก็เชื่อเราก็แบบแนะนำเพื่อนสดิบดีเลยอะเพื่อนก็เชื่อเพื่อนก็ใช้ตามด้วยแต่เราไม่ได้คำนึงถึงว่าผลที่ตามมาไงว่ามันมีสารหรือเปล่าเราไม่ได้นึกถึงณจุดนั้นพอเราเริ่มมาอยู่กรุงเทพด้วยความที่กรุงเทพเดินห้างเดินวัดสันอะไรเงี้ยมันไม่มีครีมพวกนั้นนะคะมันจะมีแต่ครีมที่แบบมีอย.แล้วก็เลขจดแจ้งคือมันจะไม่มีครีมแบบพวกติดสารอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเราก็หาครีมนั้นไม่ได้ต้องเปลี่ยนครีมใช้แล้วหน้าก็เริ่มมีผดขึ้นเริ่มมีสิวขึ้นมาเป็นผื่นๆเลยค่ะเต็มตรงแก้มมาก่อนเลยพอผดเริ่มขึ้นแล้วก็มันก็จะมีแบบเริ่มมีหนองขึ้นมาเฟลเลยอะ ก็เลยถามกับตัวเองว่ามันเกิดจากอะไรเราก็ยังดื้อไปฉีดพวกเมโซที่ว่ากันสิวอะไรเงี้ยแล้วก็ไปลองจนสุดท้ายไม่ได้แล้วมันเริ่มเห่อแล้วมันไม่ได้แบบขึ้นแบบปกติมันขึ้นแบบน่าเกลียดเอาง่ายๆคือหน้าดำด้วยแล้วสิวขึ้นด้วยอะค่ะเพราะว่าคนรอบข้างเริ่มไม่โอเคแต่งหน้าไม่เข้าจนเขาดูออกแล้วว่าควรไปหาหมอไหมกบยังไงก็แบบมันยังเห็นอะมันเยอะเกินไปแล้วนะมันน่ากลัวไม่กล้าเจอสังคมเลยอะตอนนั้นก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลศรีราชค่ะก็ตอนแรกหมอก็ให้งดใช้ครีมทั้งหมดเลยกันแดด
สกินแคร์ทั้งหมดงดหมดเพราะว่าหมอก็ยังไม่รู้ว่าเราอะแพ้ตัวไหนซึ่งตอนที่ใช้คือโหหน้าแบบแห้งมากแต่ก็คือต้องจำยอมอะตอนนั้นอะทรมานมากเพราะว่าทาอะไรไม่ได้เลยนอกเหนือจากที่แพทย์สั่งปากก็แห้งคุมตัวเองอะ ห้ามแต่งหน้าถ้าหลีกเลี่ยงแดดได้ก็ต้องหลีกเลี่ยงเพื่อเราจะได้หายไวๆไงเราก็ต้องแบบเชื่อหมอโอเคครีมที่คุณก้อยใช้นะครับก็คือตัว Mad นะครับดูจากตัวเนื้อครีมแล้วก็มีความขนลุกเล็กน้อยนะครับคือเนื้อเนี่ยมันจะเป็นเนื้อสีเขียวแล้วก็เห็นเลยว่ามันจะมีสัดส่วนของน้ำกับน้ำมันที่อาจจะไม่ได้โดนตีเข้าหากันหรือว่าละลายเข้าหากันได้ดีมากนะครับอาจจะไม่ได้ใช้เครื่องกวนแบบดีนะครับอาจจะกวนเองที่บ้านคือมีเศษก้อนๆอะไรสักอย่างอยู่ในเนื้อครีมเต็มไปหมดเลยนะครับด้านหน้ากล่องเนี่ยเขาเขียนว่า whitening arbutin นะครับ arbutin เนี่ยเป็นส่วนผสมที่หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยดีอยู่แล้วเป็นตัวที่สามารถช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินได้นะครับก็จะสามารถทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสได้มากขึ้นแต่ว่าตัวนี้เขาใช้เป็นหลักเดือนกว่าจะเห็นผลนะครับถ้าเกิดทาแล้วขาวภายใน7วันเนี่ยรับประกันว่าไม่ใช่น้อง arbutin ที่เป็นนางแบกแน่นอนถ้าเกิดขาวใน7วันเนี่ยยิ่งเป็น red flag หรือว่าเป็นตัว guarantee เลยนะครับว่าน่าจะต้องมีสารอันตรายอยู่ในนี้แล้วแหละตัวนี้เนี่ยเท่าที่เข้าใจนะครับก็คือขายตามตลาดทั่วไปเลยแล้วก็จริงๆก็มีขายออนไลน์ด้วยถามว่าทำไมครีมอันตรายพวกนี้หรือว่าแม้กระทั่งครีมปลอมเนี่ยถึงยังแพร่หลายในโลกออนไลน์หรือว่า e-commerce ต่างๆมากขนาดนี้เจอได้แม้กระทั่งในร้านแนะนำร้าน preferred หรือว่ามอลล์ต่างๆด้วยเช่นกันเพราะว่าแพลตฟอร์ม e-commerce พวกนี้เนี่ยเขาให้ตราหรือว่าให้ guarantee พวกนี้กับร้านค้าที่ส่งเร็วส่งทันตอบคอมเมนต์นะครับคือไม่ได้เกี่ยวเลยว่าสินค้าเป็นของแท้ของปลอมหรือว่าของอันตรายเลยทางบริษัท e-commerce เนี่ยเขาไม่ได้มีหน้าที่มาตรวจสอบสินค้าอีกทีนึงนะครับถ้าใครอยากฟังอิงอธิบายเต็มๆเนี่ยสามารถกดดูได้ในวิดีโออันนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวอิงจะมาดูภาพ before ของคุณก้อยนะครับสิวแบบนี้คือดูแล้วรู้เลยนะครับชัดเจนมากเลยว่าเป็นสิวจากพวกสารสเตียรอยด์ต่างๆมีทั้งสิวที่เป็นแบบสิวหนองนะครับแล้วก็มีสิวที่ดูเหมือนจะลึกลงไปอยู่ใต้ผิวด้วยนะครับแบบสิวอักเสบผิวดูระคายเคืองแล้วก็มีรอยดำรอยแดงเยอะมากนะครับแล้วอีกอย่างที่สังเกตนะครับก็คือผิวมีความด่างแล้วก็ความคล้ำในบางบริเวณเหมือนเป็นจุดๆอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตใหญ่ของผิวติดสารสเตียรอยด์เลยนะครับแล้วในรูปแรกเนี่ยเองคิดว่าผิวเนี่ยดูเกราะป้องกันผิวบางมากๆเลยนะครับอาจจะเป็นผลจากตัวสเตียรอยด์ที่ถ้าใช้นานๆเนี่ยทำให้ผิวบางลงส่วนตัวถ้าอิงเป็นคุณก้อยนะครับสิ่งที่อิงจะทำอย่างแรกเลยก็คือปรึกษาคุณหมอเพื่อวินิจฉัยก่อนเลยนะครับว่าสิ่งที่กำลังใช้อยู่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่อาจจะเป็นสเตียรอยด์อาจจะเป็นปารอดอาจจะเป็นไฮโดรควินอนนะครับหยุดใช้ผลิตภัณฑ์พวกนั้นก่อนแล้วก็ปรึกษาคุณหมอว่าควรที่จะใช้อะไรต่อถ้าเป็นในด้านของสกินแคร์เนี่ยอิงแนะนำว่าให้หยุดทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ใช้อะไรที่เสริมเกราะป้องกันผิวเป็นหลักก่อนล้างหน้าด้วยอะไรที่อ่อนโยนนะครับแล้วก็กันแดดเนี่ยก็ให้ใช้เป็นอะไรที่ล้างออกง่ายๆเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกเลยให้ปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณก้อยณปัจจุบันเป็นยังไงนะครับคุมตัวเองอะ ห้ามแต่งหน้าเพื่อเราจะได้หายไวๆไงเราก็ต้องแบบเชื่อหมอสวัสดีครับอุ้ยผิวดีมาก เดี๋ยวคุณก้อยนั่งตรงนี้ได้เลยครับแต่อิงเห็นรูป before แล้วก็คือแบบแตกต่างอย่างชัดเจนมากเลยครับ ไม่ต้องตื่นเต้นครับเดี๋ยววันนี้เรามานั่งคุยกันแบบชิลๆตอนแรกเริ่มเลยอะที่เริ่มใช้พวกครีมที่มีสารอันตรายพวกนี้เราคิดยังไงเราถึงใช้ครีมพวกนั้นครับตอนนั้นด้วยความที่มีพวกเน็ตไอดอลรีวิว อ๋อ ใช่แล้วด้วยความอยู่ต่างจังหวัดเด็กต่างจังหวัดอะมันไม่มีแบบว่าห้างเนาะเหมือนเป็นแค่ร้านเหมือนร้านตามตลาดเฉยๆเราก็เลยแบบว่าลองเข้าไปแล้วมันมีพวกเน็ตไอดอลค่ะรีวิวขาวภายใน7วันเนียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะแล้วคือก่อนหน้าที่เราใช้อ่ะผิวของเราเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้นคือถามว่าหน้าไม่มีสิวอยู่แล้วแต่ว่าเราอยากแค่ว่าให้ขาวขึ้นแล้วก็ใสขึ้นกี่อาทิตย์ครับถึงเราแบบเริ่มเห็นอาการประมาณสัปดาห์นึงก็เห็นผลเร็วจริงคืออาทิตย์นึงก็แบบเห็นผลแล้วคือเห็นความกระจ่างใสแล้วเนียนขึ้นใช่คือขาวขึ้นเนียนขึ้นแบบภายใน1 อาทิตย์เลยตอนนั้นคือหลังจาก1 อาทิตย์เริ่มดีแล้วจุดไหนมันถึงเริ่มที่จะแบบเห็นอาการว่ามันมีสิวเห่อขึ้นครับพอมาอยู่กรุงเทพค่ะใช่พอมาอยู่กรุงเทพแล้วมันไม่มีแบบพวก
ช็อปแบบหรือว่าร้านค้าที่ ครับ ขายของออนไลน์ อ่า มันไม่มีเราก็เคยต้องเข้าวัดสันเข้าเซเว่นมันไม่มี อ๋อก็คือ มันไม่ เดิน มี ไปวัดสันไปเซเว่นเพื่อหาครีมตัวนี้ ใช่ มันไม่มีก็เลยแบบว่าโอเคก็แบบเหมือนลองใช้ครีมตัวอื่นไปก่อน เราใช้ต่อเนื่องเรื่อยๆก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าโมเมนต์ที่เราหยุดใช้ ใช่หยุดใช้มาประมาณ 3-4 เดือน อ๋อ หยุดใช้มา 3-4 เดือนแล้วก็เราลองเปลี่ยนครีมใหม่ อ่า ใช่ แล้วก่อนหน้านั้นเราใช้มานานไหมครับ ประมาณเกือบ2 ปีค่ะ โอ้จริงๆอันเนี้ยอาจจะเป็น side effect ของสเตียรอยด์อย่างหนึ่งเพราะว่าเขาเรียกว่าคนที่มีหน้าติดสารสเตียรอยด์หรือว่า topical steroid dependent face เนี่ยถ้าเกิดหยุดใช้แบบกระทันหันเลยเนี่ยมันอาจจะมีอาการแบบ withdraw หรือว่าอาการแบบเห่อขึ้นมาได้เลยครับคือแบบน่าจะทรมานน่าดูเลยอะคืออาการที่หน้าติดสารเนี่ยเวลาที่เรารักษาจริงๆเนี่ยมันใช้เวลารักษานานมากเพราะว่าสารอย่างเช่นสเตียรอยด์เนี่ยมันจะทำให้ผิวเราบางแล้วพอผิวเราบางปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆ rebuild ใหม่เพราะว่าเกราะป้องกันผิวเราก็คือถือว่าหายไปหรือว่าโดนทำลายไป บางมากเห็นเส้นเลือดเลย ใช่ใช่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นแบบพวกรูปของคนที่ใช้สารนานๆเนี่ยจะเห็นเส้นเลือดชัดมากเพราะผิวมันบางลงมากๆเลยครับคือมันก็ทำให้ดูขาวขึ้นได้ชั่วคราวอาจจะแบบเป็นอะไรที่แบบหลายคนก็ดีใจชอบตอบโจทย์มากในช่วงแรกใช่ไหมแต่ว่าผลของการใช้แบบ long term ก็คือเป็นอย่างที่เห็นนะครับมันต้องใช้เวลา rebuild หรือว่าเวลาที่จะเสริมเกราะป้องกันผิวให้กลับคืนมานานพอสมควรเลยถ้าไม่ได้หยุดใช้ตั้งแต่แรกละใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆแบบว่า5 ปี10 ปีเลยอ่ะมันก็อาจจะดีหรือเปล่าซึ่งจริงๆอ่ะอิงว่ามันก็ไม่ได้ดีหรอกเพราะว่าสารพวกเนี้ยอย่างแรกเลยสเตียรอยด์ทำให้ผิวบางยิ่งใช้ไปเรื่อยผิวยิ่งบางสักวันหนึ่งเนี่ย something's gotta give คือมันก็อาจจะเป็นสิวก็ได้หรือมันอาจจะเป็นผิวที่แบบบางจนไม่แดดก็ได้ครับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นสารอย่างเช่นพวกไฮโดรควิโนนเนี่ยอาจจะทำให้เกิดผิวด่างได้ผิวแบบเปลี่ยนสีได้ถาวรนะครับแบบที่ไม่ใช่เป็นสีที่ดีอ่ะหรือว่าถ้าเป็นปลอดอันนี้ถือว่าเป็นพิษต่อร่างกายเลยนะครับก็คือกับอวัยวะภายในร่างกายของเราเลยถ้าใช้ต่อเนื่องมันก็จะส่งผลไม่ดีในระยะยาวอยู่ดีครับแล้วตอนที่เราไปหาคุณหมอตอนนั้นเขาวินิจฉัยเราเสร็จปุ๊บเขามีจ่ายอะไรให้เราบ้างไหมครับ จ่ายยากินแล้วก็ยาทาค่ะ ก็คือ ใช่ มียากินสำหรับเรื่องสิวแล้วก็ ใช่ มียาทา มียาตัวไหนบ้างครับพอจำได้ไหมครับ ก็จะเป็นโรบัสแล้วก็เบนแซกแล้วก็สกินออเรนค่ะ ก็คือมีตัวฆ่าเชื้อ2ตัวแล้วก็ตัวที่ช่วยเรื่องจุดด่างดำตัวหนึ่ง ใช่ ด้วยแต่อันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่คุณหมอจ่ายให้จากการวินิจฉัยผิวของคุณก้อย ใช่ ถ้าเกิดใครกำลังคิดอยู่ว่าควรจะใช้ยาไหมเนี่ยก็ควรที่จะต้องปรึกษาคุณหมอก่อนด้วยนะครับใช้ยาเป็นเวลา6 เดือนใช่ไหมครับแล้วหลังจากใช้ยาก็ค่อยเริ่มเป็นสกินแคร์เข้ามาเสริมด้วย ใช่ แล้วตอนนี้ยังใช้ยาอยู่ด้วยไหมครับ หลังจากที่รักษาสิวหายแล้ว6 เดือนนะคะตอนนี้ก็คือใช้แค่โฟมหมอปกติ นอกจากนั้นก็จะเป็นสกินแคร์ปกติเลยค่ะมอยเจอไรเซอร์ของสีจันทร์หาซื้อวัสันได้ หาซื้อได้ง่ายเลยครับขอบคุณสีจันทร์ที่มีขายที่วัดสันนะครับ มันจะได้แบบเพิ่มให้หน้าดูอิ่มฟู ให้หน้ามีความชุ่มชื้นขึ้น ใช่ แล้วก็มีอะไรนอกเหนือจากนั้นอีกไหมครับ ก็จะมีของมิเล่ค่ะเป็นกันแดด กันแดดมิเล่เราเพิ่งรีวิวไปเลยหาซื้อได้ที่ เซเว่น และวัสันเราไม่เน้นขาวเหมือนเดิมแล้วเราเน้นแบบเอาผิวดีผิวแบบชุ่ม ก็คือ ชื้น หมายถึงว่า priority ในการดูแลผิวเราก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย ใช่ ใช่ไหมครับเราอาจจะไม่ได้ต้องการขาวเร็วเหมือนแต่ก่อนแล้ว เพราะว่าเราก็ทราบแล้วว่าเฮ้ย side effect ของการที่เราอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์พวกนั้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ทำร้ายผิวในระยะยาวได้ ก็เป็นการปรับ mindset ที่คิดว่าก็ healthy นะแล้วมันก็ reflect กลับมาที่ product ที่เราเลือกด้วยเป็น product ที่ทำงานร่วมกับผิวมากขึ้น ไม่ได้เป็น product ที่แบบต้องเปลี่ยนแปลงอะไรแบบรวดเร็วแต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่ไหมครับแล้วก็บำรุงผิวไปเรื่อยๆอิงว่าก็เป็นแนวทางให้กับหลายๆคนเลยนะครับที่อาจจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่อันตรายอยู่นะครับเพื่อผิวขาวไม่ว่าจะเป็นสเตียรอยด์ประหลอดหรือว่าไฮโดรควิโนนนะครับว่าเฮ้ยวิธีการรักษาเนี่ยมันควรจะหน้าตาเป็นยังไงอย่างแรกเลยก็คือไปหาคุณหมอให้วินิจฉัยผิวเราก่อนแล้วก็วินิจฉัยก่อนว่าเราติดสารตัวไหนเพราะว่าสารแต่ละตัวก็มีการรักษาที่ไม่เหมือนกันนะครับคุณหมอก็อาจจะมีจ่ายยากินจ่ายยาทามาช่วยรักษานะครับและถ้ารักษาหายเสร็จปุ๊บเนี่ยก็อาจจะมีการเมนเทนด้วยสกินแคร์ที่เป็นสกินแคร์เรียบง่ายนะครับโฟมล้างหน้าครีมกันแดดแล้วก็มอยส์เจอไรเซอร์อ่อนโยนนะครับก็เป็นวิธีการรักษาที่คิดว่าเห็นผลอาจจะใช้เวลานานนิดนึงใช้ความอดทนนิดนึงนะครับแต่ว่าก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเก่งมากๆเลยคุณก้อย ให้คุณก้อยฝากอะไรถึงคนดูไหมกำลังอยากจะใช้อะไรเงี้ยคุณก้อยมีแบบคำแนะนำอะไรพวกเขาไหมครับ ฝากถึงเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่ใช้ครีมที่มีสารฟอร์ดอยู่
ถ้าหยุดได้ก็หยุดเลยนะคะเพราะว่ามันลำบากมากนะตอนที่แบบงดใช้หรือว่าตอนที่สิวขึ้นนะคะคือมันใช้ระยะเวลานานจริงๆในการรักษาค่ะคือเราไม่ได้แต่งหน้าเลยทำให้หน้าแห้งด้วยกว่าจะฟื้นคืนมาได้คือยากเหมือนกันค่ะแล้วก็ทั้งเวลาทั้งค่าใช้จ่ายด้วย ใช่ ครับ ค่ะไม่คุ้มเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณก้อยมากๆเลยนะครับ ขอบคุณ ที่มาแชร์เรื่องราวให้พวกเราได้ฟังคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนมากๆเพราะว่าที่ผ่านมาได้คำถามจากเพื่อนๆเยอะมากเลยนะครับว่าผิวติดสารควรจะแก้ไขยังไงวันนี้ก็หวังว่าจะได้คำตอบไปจากคุณก้อยด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเช่นเคยนะครับที่ให้พวกเราเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนทุกคนถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนบ๊ายบาย